나이 이번도 들어서 우리 또 모두를 떠들어. 풍성하게 하실 주님을 찬송합니다. ขอถวายเกียรติแด่พระเจ้า하나님 말씀을 함께 읽도록 하겠습니다. วันนี้เราจะอ่านพระคำด้วยกันไม่ใช่อันนี้นะคะโรมค่ะ 로마서 1장 16절 17절입니다. โรมบทที่1ข้อที่16ถึง17เราจะอ่านพระคำด้วยกันอาจจะอีกอันนึงได้โอเคแล้วค่ะ 자, 한 목소리로 읽겠습니다. เราจะอ่านด้วยกันนะคะ1 2 3 ข้าพเจ้าไม่มีความละอายในเรื่องข่าวประเสริฐเพราะว่าข่าวประเสริฐนั้นเป็นนิทานมาของพระเจ้าเพื่อให้ทุกคนที่เชื่อได้รับความรอดพวกยิวก่อนและพวกเพราะว่าในข่าวประเสริฐนั้นความชอบธรรมซึ่งเกิดมาจากพระเจ้าก็ได้สำแดงออกโดยความเชื่อและความเชื่อตามที่พระคัมภีร์มีเขียนไว้ว่าคนชอบทานจะมีชีวิตดำรงอยู่ด้วยความเชื่ออาเมน 이것만 따라서 하겠습니다. 믿음으로 믿음에 이르게 하나님. ขอให้เราพูดตามนะครับโดยความเชื่อขอให้เราไปถึงความเชื่อ โดยความเชื่อให้ไปถึงความเชื่อ 믿음이 단순히 입으로 마음속의 믿음이 아니라 이 믿음이 우리 삶의 실제가 되어야 한다는 거예요.
ความเชื่อนี้ต้องลงมาเป็นจริงในชีวิตของเรานะคะ 똑같은 말씀 로마서 10장 16절 17절을 한 번 더 읽겠습니다. 로마서 10장 16절 17절 เราจะอ่านโรมบทที่ 10 ข้อที่ 16 ถึง 17 ค่ะ 1 2 3 แกไม่ใช่ทุกคนที่ได้เชื่อฟังคำประเสริฐนั้นมีอิสระได้เพราะว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าใครเล่าได้เชื่อสิ่งที่เขาได้ยินจากเรา ฉะนั้นความเชื่อเกิดขึ้นได้ก็เพราะการได้ยินและการได้ยินต่อขึ้นได้ก็เพราะการประกาศปิดอาเมน 먼저 이 16절을 이해하면 좋겠습니다. ขอให้เราเข้าใจข้อที่ 16 นะคะ 로마서 전체는 복음을 말합니다. ก็ทั้งพระคัมภีร์โรมพูดถึงเขาประเสริฐ 또 복음적 그리스도인의 삶을 요구합니다. แล้วเรียกร้องว่าให้มีชีวิตคริสเตียนตามเขาประเสริฐ 복음적 그리스도인의 삶은 믿음으로의 삶을 강조합니다. แล้วชีวิตคริสเตียนตามเขาประเสริฐนั้นเป็นชีวิตที่มีความเชื่อนะคะ 그런데 16절에서는 갑자기 믿음을 말해야 할 그 단어 안에 순종을 말하고 있습니다. แต่ในข้อที่ 16 นะคะก็ในคำที่ควรจะบอกว่าความเชื่อเขาเปลี่ยนมาเป็นเชื่อฟัง 그들이 믿지 아니하였도가다가 아니라 그들이 순종하지 아니하였도다 이렇게 강조하고 있습니다. ไม่ได้บอกว่าพวกเขาไม่ได้เชื่อนะคะแต่เขาบอกว่าพวกเขาไม่ได้เชื่อฟัง 그리고 17절에서는 믿음은 들음에서 난다고 강조를 하고 있습니다. แล้วในข้อที่ 17 กำลังเน้นว่าความเชื่อเกิดจากการได้ยิน 그 들음은 그리스도의 말씀으로 말미암는다고 강조합니다. แล้วก็การได้ยินเกิดขึ้นได้ยังไงก็เพราะการประกาศพระคริสต์ 이제 이 말씀을 근거로 해서 오늘 이 밤에 함께 말씀을 전하고 여러분은 받을 때 은혜가 위로부터 오는 은혜가 여러분에게 풍성하게 경험되어지기를 축복합니다. ทางพระความที่เราอ่านเมื่อกี้นะคะข้าพเจ้าจะแบ่งปันต่อและอยากให้ทุกท่านได้รับพระพรที่ลงมาจากสวรรค์นะคะ อาเมน 함께 설교하고 통역하고 있는데 우리 이쁜 통역이 좀 가까이 왔으면 좋겠어요. ร่างสวยๆขอให้มาใกล้ๆนะคะ เอ๊ะ อะไรขึ้นนะคะ อาเมน 내가 이쁘다고 했는데 이쁜 거 เนี่ย 오케이 그것만 한 것 같아. 가까이 오라고는 안 하고. ทางหมด ถามว่าบอกว่าสวยๆได้พูดไหมอันนี้ก็เลยบอกว่าใช่ค่ะ 저는 오늘 오전에 믿음이 주는 축복을 이야기했습니다. ช่วงเช้าในวันนี้นะครับได้แบ่งปันเกี่ยวกับพระพรที่มาจากความเชื่อนะคะ 성경은 믿음이 주는 축복만이 아니라 믿음이 주는 능력도 있다고 말씀하고 있습니다. ก็พระคัมภีร์บอกว่า ถอน 성경에는 믿음이 주는 축복도 축복이지만 믿음이 주는 능력도 나타난다고 말씀하고 있습니다. พระคัมภีร์บอกว่าจากความเชื่อเราก็ได้รับพระพรนะครับแล้วก็ผ่านทางความเชื่อเราจะได้ฤทธานุภาพของพระเจ้า 목사님들도 설교하면서 우리가 믿음으로 살면 축복도 있고 능력도 나타난다고 강조하고 있습니다. ก็เมื่อพวกอาจารย์เป็นปันนะคะก็บอกว่าถ้าเรามีชีวิตโดยความเชื่อเราก็ได้รับพระพรแล้วก็ในชีวิตของเราก็มีพลังมาจากพระเจ้า 우리는 성경의 말씀에 또 목사님들의 설교에 아멘 하면서 살아왔습니다. แล้วเมื่อเราฟังเทศนาแบบนี้นะครับเราเคยตอบสนองมาว่าอาเมนนะคะ 성경은 내 믿음대로 될지어다 할 때 아멘 했습니다. เมื่อพระคัมภีร์บอกว่าจะเกิดขึ้นตามความเชื่อของท่านนะครับแล้วเคยตอบสนองว่าอาเมนใช่ไหมครับ 겨자씨만한 믿음만 있어도 산을 옮긴다 했습니다. แม้แต่เรามีความเชื่อแบบเล็กๆนะครับถึงแม้ว่าเรามีความเชื่อแค่นี้ก็เราสามารถเคลื่อนย้ายภูเขาได้ อาเมน 모세가 홍해바다를 건넜다고 합니다. เมื่อโมเสสข้ามทะเลแดงนะคะ 30배, 60배, 100배의 축복이 있다고 합니다. พระคัมภีร์บอกว่าโมเสสข้ามทะเลแดงแล้วเมื่อเรามีความเชื่อเราจะได้รับพระพร30 เท่า 60 เท่า 100 เท่า 그런 설교를 오랫동안 들으면서 어느 날 나도 모르게 타성에
빠지게 시작합니다. 딜레마에 빠지기 시작합니다. เมื่อเราฟังแบ่งปันคำแบ่งปันแบบนี้เรื่อยๆนะคะจนเราคุ้นเคยแล้วเราชินแล้ว 왜 믿음이 내 삶의 실제가 되지 못하지 하는 것입니다. ก็เราเริ่มคิดว่าทำไมความเชื่อนี้ไม่ได้มาเป็นจริงในชีวิตของตัวเอง 왜 믿음이 내 삶에 내 사역의 능력으로 나타나지 못하는 거지? 여기에 의문을 갖게 됩니다. เริ่มสงสัยว่าทำไมความเชื่อนี้ไม่ได้สำแดงออกในการทำพันธกิจของตัวเองหรือว่าชีวิตของตัวเอง 어떤 교회에 데살로니가 교회에는 믿음의 역사가 있다고 했는데 왜 우리 교회는 그 역사가 나타나지 않지 하는 의문을 가지는 것입니다. ก็เห็นว่าในคริสตจักรเทสาโลนิกาก็มีการอัศจรรย์เกิดขึ้นโดยความเชื่อแล้วทำไมในคริสตจักรเราล่ะทำไมเราไม่เห็นสิ่งนี้ 누군가가 나는 믿음으로 살아서 복을 받았다고 간증을 하는데 왜 내 삶에는 간증이 하나도 없지? 교회를 많이 다니는데 이런 딜레마에 빠지는 것입니다. บางคนก็แบ่งปันคำพยานว่าเพราะไปโบสถ์มารักษาความเชื่อมาก็เรามีคำพยานแบบนี้แล้วก็แบ่งปันแล้วในชีวิตของเราล่ะทำไมในชีวิตของเราไม่มีคำพยานเลย 오늘 저녁 설교는 그러한 의문에 대한 답을 함께 묵상하려고 합니다. ก็เทศนาค่ำคืนนี้นะคะก็เราจะคิดใคร่ครวญเกี่ยวกับคำตอบนี้นะคะ 성경 속으로 들어가 보면 믿음은 크게 두 가지가 있습니다. ถ้าเราเข้าสู่พระคำของพระเจ้าความเชื่อมีสองแบบ 먼저는 구원의 믿음입니다. หนึ่งคือความเชื่อแห่งความรอดนะครับ 구원의 믿음과 더불어 또 하나 은사적 믿음이 있습니다. แล้วอีกอย่างหนึ่งคือความเชื่อแบบของประทาน 여러분 우리가 믿음으로 사는데 삶에도 불구하고 그 믿음이 은사라는 말을 이해를 하십니까? ก็ทุกคนเข้าใจไหมครับว่าความเชื่อสามารถเป็นของประทานได้ 성경은 믿음의 은사와 이렇게 말을 합니다. ในพระคัมภีร์ก็พูดถึงว่าความเชื่อเป็นของประทานนะคะ 너희가 더 큰 은사를 사모하라 이렇게 말씀합니다. จงให้เราปรารถนาที่จะมีของประทานยิ่งใหญ่ 우리가 믿음으로 살아. 우리가 복음적 그리스도일 때는 당연히 믿음으로 살지만 그 믿음 가운데 은사적 믿음이 있다. 은사로서의 믿음이 있다는 걸 우리가 이 밤에 인식해야 됩니다. แน่นอนคริสเตียนเราทุกๆคนก็ดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อใช่ไหมครับแต่ในความเชื่อมีความเชื่อแบบของประทานนะคะ 믿음이 은사일 수 있다면 여기서 정리되어야 될 것이 있습니다. ถ้าความเชื่อสามารถเป็นของประทานได้ดังนั้นเรามีบางอย่างที่ต้องสรุปด้วยกัน 성경에 방언의 은사가 있습니다. ในพระคัมภีร์นะคะมีของประทานในการพูดภาษาแปลก 그러나 모든 사람이 방언을 하는 것은 아닙니다. ๆแต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกๆคนสามารถพูดภาษาแปลกๆได้ใช่ไหมคะ 그러면 방언의 은사가 있는데 내가 방언을 하지 못하면 그 방언에 대하여 나는 어떤 반응을 보여야 하는가요? ดังนั้นสมมติว่ามีคนพูดภาษาแปลกๆได้แต่ว่าเราไม่ใช่คนที่สามารถพูดได้นะคะแล้วเมื่อเราเห็นผู้หนึ่งที่สามารถพูดภาษาแปลกๆได้เราควรจะตอบสนองอย่างไรครับ 아니 나는 원래 방언 못해. 그거 안 해도 돼. 이렇게 해야 하는 걸까요? ฉันพูดไม่เป็นก็ไม่เป็นไรหรอกก็ฉันก็ไม่สนใจสิ่งนั้นต้องตอบสนองแบบนี้ไหมครับ 성경은 더 큰 은사를 사모하라고 했습니다. ในพระคัมภีร์บอกกับเราว่าให้เรามีใจปรารถนารักที่จะได้รับของประทานให้มันใหญ่ขึ้นนะคะ 방언을 못하면 방언의 은사를 사모하라 했고 ถ้าเราพูดภาษาเป็นไม่ได้ เราควรจะมีใจปรารถนาที่จะอยากได้ 방언 통역의 은사를 예언의 은사를 사모하라 했습니다. ให้เราปรารถนาที่จะมีของประทานในการพูดภาษาแปลกๆก็ได้ หรือการเผยพระวจนะก็ได้ 그렇다면 우리가 믿음이 은사라고 말할 때 우리는 내가 믿음으로 살면 되지 이것이 아니라 믿음으로 살면서도 하나님 내게 더 큰 은사적 믿음을 주시옵소서 사모해야 한다는 것입니다. ดังนั้นเมื่อเรามองความเชื่อนะครับถึงแม้ว่าเราดำรงชีวิตโดยความเชื่อ ถ้าเรามองว่าความเชื่อก็เป็นของประทานเราควรจะปรารถนาที่จะมีความเชื่อใหญ่ขึ้นแบบของประทานนะคะ 여기서 정리를 하겠습니다. งั้นขอสรุปด้วยกัน 한번 따라 삽시다. 구원의 믿음.
구원의 믿음 ขอพูดตามนะครับความเชื่อแห่งความรอด 구원의 믿음 구원의 믿음은 천국 가는 믿음입니다. ถ้าเรามีความเชื่อแห่งความรอดนะครับ อันนี้คือความเชื่อที่ทำให้เราได้เข้าสวรรค์ 다시 한번 따라서 하겠습니다. 은사적 믿음. ความเชื่อแบบของประธานขอพูดตามนะคะ ความเชื่อแบบของประธาน 구원의 믿음이 천국 가는 믿음이라면 은사적 믿음은 이 땅을 복음적 그리스도인으로 살면서 은혜 받고 축복 받고 능력 받고 삶 속에서 기적과 간증을 만들어내는 믿음이 은사적 믿음입니다. ถ้าพูดถึงว่าความเชื่อแห่งความรอดคือความเชื่อที่ให้เราไปสวรรค์ใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นความเชื่อแบบของประธานคือความเชื่อที่ทำให้เรามีฤทธิ์เดชอำนาจมากขึ้น แล้วก็เมื่อเราดำรงชีวิตอยู่ที่นี่ให้การอัศจรรย์ของพระเจ้าออกมากขึ้นนะคะ อาเมน 오늘 이 부분 여러분 먼저 잘 인식해야 됩니다. 다시 말씀을 드리겠습니다. ทุกคนต้องเข้าใจเกี่ยวกับสิ่งนี้ก่อนนะคะ 구원의 믿음은 천국 가는 믿음입니다. ความเชื่อแห่งความรอดคือความเชื่อที่ทำให้เราได้ไปสวรรค์ 은사적 믿음은 구원받은 백성으로서 이 땅을 살아가면서 응답받고 축복받고 능력받고 삶 속에서 기적과 간증을 만들어내는 믿음이 은사적 믿음입니다. ความเชื่อแบบของประธานคือความเชื่อที่ให้เมื่อเราใช้ชีวิตเป็นคริสเตียนในโลกนี้นะครับให้เรามีการอัศจรรย์มากขึ้นและก็ได้รับพระพรมากขึ้นในชีวิตของเรา ให้เราได้พลังที่พระเจ้าส่งประทานสำเร็จในชีวิตของเราได้มากขึ้นนะคะ อาเมน 우리 교회에 아주 하나님의 은혜를 축복을 많이 받은 가정이 있습니다. ในคริสตจักรของเรามีครอบครัวหนึ่งที่เขาได้รับพระพรจากพระเจ้ามาก 처음에 우리를 만날 때는 너무너무 어려워서 처음 교회를 나올 때는 너무너무 어려워서 교회 도움을 받아서 먹고 살던 가정입니다. ตอนแรกๆที่ครอบครัวนี้เข้ามาในคริสตจักรของเรานะครับก็สถานการณ์เขายากจนถึงคริสตจักรต้องช่วยเลี้ยงดูแลครอบครัวนี้ 그런데 그 가정이 우리 교회 그 많은 성도들 중에 가장 복받은 가정이 되었습니다. แต่ตอนนี้นะครับครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่ได้รับพระพรมากที่สุดในคริสตจักรของเราแล้ว 그래서 사람들은 궁금해합니다. 그 가정이 왜 복을 받았지? ก็เลยหลายๆคนนะคะอยากรู้ว่าครอบครัวนี้ได้รับพระพรมากขนาดนี้ได้ยังไง 어떻게 복을 받은 거야? 궁금해합니다. เขาได้รับพระพรแบบนี้ได้ยังไงอยากรู้จัง 어느 날 그 아내 된 권사님이 이야기합니다. แล้ววันหนึ่งนะคะคนที่เป็นภรรยาเขาบอกว่า 목사님, 사람들이 우리 가정이 왜 복을 받았는가 궁금해해요. อาจารย์คะหลายๆคนอยากรู้ว่าครอบครัวเราได้รับพระพรยังไง 저도 잘 모르겠어요. ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ 근데 언젠가 묵상하다 깨달았어요. แต่วันหนึ่งฉันต้องเฝ้าเดี่ยวอยู่แล้วก็เข้าใจได้แล้ว 목사님, 저에게는 믿음의 은사가 있어요. สำหรับดิฉันนะคะมีของประทานความเชื่อ 아멘 하나님이 말씀하시면 그대로 믿어져요. ถ้าพระเจ้าตรัสอะไรฉันสามารถเชื่อสิ่งนั้นได้เลย 그리고 목사님을 통해서 주시는 말씀에 하나님이 주신 감동에 저는 반드시 순종을 해요. แล้วเมื่อพระเจ้ามีอะไรตรัสผ่านทางคำเทศนาของอาจารย์นะคะฉันก็เชื่อฟังทันที 100% 그러면서 우리 가정에 우리 삶의 사업장에 이만큼 축복을 받았어요. และเมื่อทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะในการทำธุรกิจของครอบครัวเราได้รับพระพรมากขึ้น 한국 교회에서 종종 어떤 목사님이 목회에 성공하느냐, 어떤 목사님이 큰 목회를 하느냐 이렇게 질문을 합니다. ที่เกาหลีนะคะก็บางทีก็ถามกันว่าสบคนไหนเป็นสบที่ประสบความสำเร็จและสบคนไหนที่เก่งที่สุดอย่างนี้นะคะ 큰 교회를 짓고 많은 성도들과 더불어 축복받은 목회를 하는 목사님들은 어떤 목사님일까요? ดังนั้นพวกสบที่เขาสร้างโบสถ์ได้ใหญ่ๆแล้วก็มีสมาชิกเยอะมากๆพวกเขานั้นเป็นคนแบบไหน 여러분이 맞춰보세요. ลองเดาดูนะครับสบเหล่านี้เขามีลักษณะแบบไหน 설교 잘하는 목사님, เป็นปันเก่ง
기도 많이 한 목사님, อธิษฐานเยอะ 공부 많이 한 목사님, ๆ คนที่เรียนเยอะ 착한 목사님. ๆ แล้วคนที่จิตใจดี 어떤 목사님이 큰 축복받은 ใน 목회를 4แบบนี้นะคะคิดว่าศิลปิบาลคนแบบไหนเป็นศิลปิบาลที่ได้สำเร็จมากที่สุดครับ 그 네 가지 질문했는데 기억은 하세요? ก็จำได้ไหมคะหมายถึงศิลปิบาลคนไหนน่าจะเป็นคนที่สำเร็จได้ดีที่สุดใน4ลักษณะนี้นะคะ 뭔가 이런 질문을 받으면 내가 맞춰봐야지 하는 표정이어야 되는데 여러분은 그냥 한국식으로 말하면 멍청한 표정인데 ถ้าถามนะคะขอคิดด้วยนะคะว่าจะตอบยังไงดี 하여튼 좀 걱정이 됩니다. 자, 어떤 목사님이 큰 목회를 할까요? คิดว่าศิลปิบาลลักษณะไหนสามารถนำคริสตจักรใหญ่ๆได้ 신기한 건 설교를 잘하는데 교회가 작은 교회가 있습니다. มีฝั่งคริสตจักรนะครับศิลปิบาลเทศนาเก่งมากแต่คริสตจักรเขาอย่างเล็ก 기도를 많이 하는데 교회가 작은 교회 목사님이 있습니다. ๆ แล้วอธิษฐานศิลปิบาลบางคนอธิษฐานนานมากใช้เวลากับอธิษฐานเยอะมากแต่ว่าคริสตจักรเขาไม่ใหญ่ 왜 그런지 아세요? เพราะอะไรครับ 믿음되지 못하는 교회. เพราะความเชื่อไม่ได้มาเป็นความเชื่อจริง 믿음이 되어야 하는데 믿음이 되어야 할 때 믿음에서 무너져 버리는 거예요. ๆ ความเชื่อของเขาต้องมาเป็นความเชื่อ แต่ว่าความเชื่อของเขาพังแล้ว 나는 여러분의 모든 교회가 축복을 받았으면 좋겠습니다. ข้าพเจ้าปรารถนาว่าคริสตจักรทุกๆคนของที่นี่นะครับอยากให้ได้รับพระพร 아멘. 하나님이 여러분의 교회에 넓은 땅도 주시고 큰 교회도 건축하게 하시고 아멘. 큰 부흥의 역사가 이루어지게 하셨으면 아멘, 좋겠습니다. ขอ 아멘. ให้ทุกท่านมีคริสตจักรทุกท่านนะคะได้ที่ดินกว้างๆได้สร้างคริสตจักรใหญ่ๆสวยงามได้สามาชิกเยอะขึ้น 그러려면 뭐가 필요해요? งั้นเราต้องทำยังไง 믿음. 돈이 필요합니다. เราต้องการเงินใช่ไหมคะ 땅을 사고 교회를 지으려면 돈이 필요합니다. ซื้อที่ดินแล้วก็สร้างตึกนะครับต้องการเงิน 그래서 우리는 기도합니다. 하나님 돈 좀 많이 주세요. งั้นเราก็อธิษฐานกับพระเจ้าว่าพระเจ้าขอให้มีเงินเยอะ 그런데 제가 오랫동안 목회하면서 깨달은 게 있습니다. ๆแต่เมื่อข้าพเจ้ารับใช้พระเจ้ามานานนะคะข้าพเจ้าก็ได้เข้าใจอย่างหนึ่งแล้ว 하나님은 절대로 돈을 주는 분이 아닙니다. พระเจ้าไม่ใช่ผู้ที่ทรงประทานเงินให้กับเรานะคะ 제가 웃으면서 이야기합니다. 하나님은 자기가 돈이 없어도 되니까 우리도 없어도 되는 줄 안다고. ข้าพเจ้าชอบบอกว่าพระเจ้าไม่ต้องการเงินก็เลยคิดว่าเราก็ไม่ต้องการ 돈을 안 주는 대신에 믿음을 주시고 พระเจ้าไม่ได้ส่งประทานเงินให้กับเรา แต่พระเจ้าส่งประทานความเชื่อให้กับเรา 아멘. 여러분이 가진 소망 이상의 더 큰 믿음을 사모하는 영성이 오늘 이 밤에 풍성하기를 축복합니다. อยากให้ทุกท่านมีความเชื่อที่คาดหวังที่จะได้ความเชื่อที่ใหญ่กว่าตรงนี้นะครับในค่ำคืนนี้ขอให้ทุกท่านมีใจปรารถนาที่จะได้สิ่งนี้นะครับ 아멘. 한번 따라서 합시다. 더 큰 믿음을 주옵소서. ขอให้พูดตามว่าขอให้มีความเชื่อใหญ่ขึ้น 그 정도 가지고는 믿음이 안 올 것 같은데 다시 한번 해주십시오. พูดทั้งแค่นี้แล้วก็ความเชื่อจะใหญ่ขึ้นไหมครับ ขออีกครั้งหนึงนะคะ1 2 3 주옵소서. 아멘. 저기 저 가장 크게 한 교회에 그 축복이 아멘과 더불어 임할 걸로 믿고 어떤 교회가 가장 큰가 한번 다시 한번 해보겠습니다. เชื่อว่าสำหรับคริสตจักรที่ขึ้นต่ำที่สุดนะคะพระพรนี้จะไปนะคะเราจะดูว่าคริสตจักรไหนตอบสนองต่ำที่สุด 네. 1 2 3 믿음이 은사라는 사실이 정리되었습니까? ตอนนี้เข้าใจได้แล้วว่าความเชื่อแบบของพระท่านคืออะไรไหมครับ 다시
다시 구원의 믿음을 생각하겠습니다. แล้วขอให้เราลองคิดดูว่าความเชื่อแห่งความรอดเป็นยังไง 구원의 믿음은 천국 가는 믿음입니다. ความเชื่อแห่งความรอดคือความเชื่อที่ให้เราไปสวรรค์ 이 믿음은 하나님이 주님이 성령이 우리에게 선물로 주신 믿음입니다. ความเชื่อนี้นะคะเป็นของขวัญที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเรา 내가 믿고자 해서 믿음เปโตรได้สารภาพว่าพระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า 이때 주님이 말씀하셨습니다. แล้วตอนนั้นพระองค์บอกกับเปโตรว่า 하요나 시모나 내가 복이 있구나 이를 내게 알게 한 이는 하늘에 계신 내 아버지가 알게 했다라고 말씀해 주셨습니다. อ๋อพระเจ้า 바요나 시모나 내가 복이 있구나 이 믿음은 하늘에 계신 아버지가 너에게 준 것이라고 말씀하셨습니다. ตอนนั้นพระเยซูบอกกับเปโตรว่าเปโตรจะเป็นเปโตรได้เป็นสุขเพราะว่าความเชื่อนี้พระเจ้าทรงประทานให้กับเขาแล้ว 우리가 잘못 생각하면 우리가 믿고자 하면 누구나 믿을 수 있는 것 같지만 이 구원의 믿음은 그러하지 않습니다. ถ้าเราเข้าใจผิดนะคะอาจจะคิดได้ว่าถ้าใครอยากได้แล้วเขาก็จะได้ความเชื่อนี้ 주님이 그 한 사람 한 사람에게 은혜 베풀지 않으면 그 구원의 믿음이 믿음 될 수가 없습니다. แต่ว่าถ้าพระเจ้าไม่ได้อวยพรกับแต่ละคนนะคะเราแต่ละคนจะไม่สามารถได้ความเชื่อนี้โดยตัวเองได้ 그 믿음을 그 구원의 믿음을 선물로 받은 사람들의 증거가 있습니다. ดังนั้นสำหรับคนที่ได้รับความเชื่อแห่งความรอดนะครับเรามีหลักฐาน 우리 모두는 그 주님이 구원의 믿음을 선물로 주셨다고 믿습니다. เราทุกๆคนนะคะเชื่ออยู่ว่าพระเจ้าทรงประทานความเชื่อนี้ให้กับเราเป็นของขวัญแล้ว 그 선물을 주님으로부터 받은 사람들은 내가 믿을 수 없는 것까지 믿게 됩니다. แล้วคนที่ได้รับของขวัญนี้แล้วนะคะเขาสามารถเชื่อในสิ่งที่ไม่น่าเชื่อได้ 이 믿음을 세상은 이해를 하지 못합니다. จริงๆความเชื่อเหล่านี้นะครับโลกนี้ไม่สามารถเข้าใจได้ 어느 날부터인가 요나가 고기 뱃속에 3일을 있었다는데 하나도 이상하지 않습니다. วันหนึ่งผู้เทศนาบอกว่าโยนาเคยอยู่ในท้องของปลาแซลมอนเรารู้สึกไม่แปลกอะไรเลยเชื่อสิ่งนั้นได้ 아니 우리가 상식적으로 생각해 보십시오. 사람이 고기 뱃속에 어떻게 들어가고 어떻게 거기서 3일을 살아있습니까? 세상이 웃습니다. แต่ลองคิดดูนะครับเชื่อได้อย่างไรว่ามนุษย์เข้าในท้องของปลาได้ยังไงแล้วอยู่ที่นั่นตั้ง3 วันแล้วออกมาอย่างนั้นได้ยังไง 그게 하나도 이상하지 않은 것입니다. แต่สำหรับคนที่มีความเชื่อนะคะไม่รู้สึกแปลกเลยกับเรื่องนี้ 보리떡 5개 물고기 2마리로 5,000명을 먹이고 12방주리가 남았다는데 이상하지 않습니다. ก็มีขนมปัง5 ก้อนและปลา2 ตัว แล้วก็มี 5,000 คนมากกว่า 5,000 คนได้กินแล้วก็เหลือใช่ไหมครับ เมื่อเราได้ฟังเรื่องแบบนี้เราไม่รู้สึกแปลกแล้ว 처녀 마리아가 남자 없이 아들을 가졌다는데 이상하지 않습니다. แล้วมาริยาซึ่งเป็นผู้หญิงพรหมจารีเขาได้มีลูกโดยที่ไม่ได้มีประสบการณ์กับผู้ชาย เมื่อเราได้เรื่องแบบนี้แล้วเราเชื่อสิ่งนี้ได้ 그 아이가 하나님이라는 것이 하나도 이상하지 않습니다. เราไม่แปลกว่าเด็กคนนั้นเป็นพระเจ้า 이 모든 것은 우리가 다른 사람보다 똑똑하고 지혜로워서 믿어지는 것입니까? ซึ่งเรานี้เราเชื่อได้เพราะว่าเราเก่งกว่าหรือเราฉลาดกว่าผู้อื่นฉลาดกว่าคนอื่นหรือเปล่าคะ 우리에게 이 믿음은 주님이 선물로 주신 믿음인 줄로 믿습니다. ความเชื่อนี้เป็นของขวัญที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเรา 이러한 믿음들을 세상은 절대로 이해를 하지 못합니다. คนโลกนี้นะคะไม่สามารถเข้าใจความเชื่อนี้ได้ 우리가 바보이고 상식을 모릅니까? เราเป็นคนโง่เราไม่มีความรู้ก็เลยเราเชื่อได้หรอครับ 학교에서는 진화론을 배웁니다. ในโรงเรียนเราทุกคนเรียนเกี่ยวกับวิวัฒนาการ 그렇게 배우고 교회에 와서 우리는 창조론을 믿습니다. แต่ว่าเมื่อเรามาที่คริสตจักรแล้วเราเชื่อการทรงสร้าง
이 모든 것은 하나님이 우리에게 선물로 주신 믿음임을 믿으시기를 축복합니다. ความเชื่อนี้นะคะขอให้เราเชื่อว่าเป็นของขวัญที่พระเจ้าส่งให้กับเรา 아멘. 세상이 이해할 수 없는 그 믿음이 우리 안에 있는 것입니다. ความเชื่อที่คนโลกนี้ไม่สามารถเข้าใจได้ความเชื่อนั้นตอนนี้อยู่กับเรา 여러분 이 모든 것이 그대로 믿어지는 분만 크게 아멘해 보십시오. ทุกคนทุกคนที่สามารถเชื่อสิ่งนี้ได้ขอตอบว่าอาเมนนะคะ 그 믿음은 주님이 선물로 주신 믿음입니다. ความเชื่อนี้นะคะเป็นความเชื่อที่เป็นของขวัญที่พระเจ้าส่งให้กับเรา 구원의 믿음이 너에게 있구나 주님이 감격하시는 것입니다. ความเชื่อแห่งความรอดอยู่กับเจ้าพระเจ้าก็ประทับใจกับสิ่งนี้นะคะ 여러분 저와 여러분은 어제 만났습니다. ข้าพเจ้ากับพี่น้องนะคะเราได้พบกันเมื่อวันเอง 처음 만났는데도 하나도 어색하지 않았습니다. เราเพิ่งมาพบกันครั้งแรกเมื่อวันเองแต่ว่าเราไม่รู้สึกแปลกใช่ไหมคะ 어색하지 않았던 이유가 뭘까요? เพราะอะไรครับ 오늘 목사님이 태국 사람 같아서입니까? เพราะข้าพเจ้าหน้าตาเหมือนคนไทยไหมครับ 아니 제가 며칠 태국에 있다 거울 보니까 내가 태국 사람 같아요. ข้าพเจ้าอยู่ที่ไทยแล้วสองสามวันแล้วก็เมื่อมองกระจกรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนไทย 내가 여기 더 있으면 안 되겠다 싶은 위기감을 느끼고 ข้าพ 빨리 เจ้ารู้สึก 가려고. ว่าต้องรีบกลับบ้านนะครับ 근데 어제 만났는데 전혀 이렇게 함께 나눠도 어색하지 않은 이유가 뭘까요? เราได้เจอกันเมื่อวันเองแต่เมื่อใช้เวลาด้วยกันแบบนี้ เราไม่มีความรู้สึกที่แปลกใช่ไหมครับเพราะอะไรครับ 여러분의 목사님, 선교사님들과 대화하는데 전혀 어색하지 않아요. เมื่อข้าพเจ้าได้พูดคุยกับพวกอาจารย์ที่อยู่ที่นี่ข้าพเจ้าไม่ได้รู้สึกแปลกนะครับ 왜냐하면 주님이 선물로 주신 같은 믿음, 같은 복음이 우리 안에 모두 있기 때문이에요. เพราะว่าเรามีความเชื่อเดียวกันซึ่งเป็นของขวัญที่พระเจ้าส่งมาให้กับเรา 오늘 나도 세례식이 있었어요. ช่วงบ่ายของวันนี้นะคะเรามีการมีพิธีบัพติศมา 어느 교회인가는 세 사람인가 다섯 사람인가 세례를 받았다는 이야기를 들었어요. ก็ได้ยินข่าวว่าคริสตจักรแห่งหนึ่งมีคนรับบัพติศมาประมาณ 3-5 คน 기뻐서 저는 밥 먹다가 박수를 쳤어요. ขณะที่กินข้าวนะคะข้าพเจ้าได้ข่าวนี้แล้วก็ดีใจมากจนตบมือนะคะ 어쩌면 합법적으로 새로운 생명이 태어난 거거든요. เพราะว่าการรับบัพติศมาคือการบังเกิดใหม่ใช่ไหมคะ 내년에 이 행사할 때는 교회들마다 한 10명 이상씩 세례받는 역사가 있으면 좋겠어요. ปีหน้าเมื่อมีพิธีนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับคาดหวังว่าแต่ละคริสตจักรขอให้มีคนรับบัพติศมามากกว่า10 คน 주여 이런 큰 구원의 역사가 우리에게 있어지게 하소서. ขอให้การอัศจรรย์แบบนี้เกิดขึ้นกับเรา 아멘 아멘 10번을 한번 해보도록 ขอ 하겠습니다. ให้เราอาเมนอาเมน박자가 안 맞아서 주님이 귀가 아프겠어요. ต้องเข้าจังหวะด้วยนะครับทุกคน 좀 잘 맞춰서 좀 해봐. ขอให้เข้าจังหวะให้พูดพร้อมกันนะคะ 다시 아멘 아멘 10번 시작. หนึ่งสองสาม 잠깐. 아멘이라고 그랬어. 아멘 아멘이라고 그랬어. ต้องเป็นอาเมนอาเมนต่อหนึ่งครั้งนะคะอาเมนอาเมนหนึ่งครั้งอาเมนอาเมนสองครั้ง ครั้งละอาเมนอาเมน 다시 아멘 아멘 10번 시작. หนึ่งสองสาม 우리 안에 있는 믿음이 우리 안에 있는 복음이 또 다른 사람에게 보여줄 때 감격하는 것 아닙니까? เมื่อเรามีความเชื่อแล้วคนอื่นสามารถเห็นสิ่งนี้ได้ก็จะมีการประทับใจเกิดขึ้น
때로는 우리 안에 믿음이, 우리 안에 복음이 누군가에게 보여지기를 원하지만 인간의 노력으로 되는 게 아니니까 이제 힘든 거죠. เราอยากให้ความเชื่อหรือว่าเขาประเสริฐที่อยู่ในเรา อยากให้แบบสำเร็จออกมาถึงคนอื่นแต่ว่าสิ่งนี้ไม่ง่ายใช่ไหมครับ 때로는 자녀에게도 안 돼요. บางทีเราสำเร็จสิ่งนี้กับลูกเราก็ยาก 우리 부모에게도 그 복음을 전하면 좀 됐으면 좋겠는데 힘들어요. อยากจะเป็นปันเขาประเสริฐกับพ่อแม่ของเราเอง แต่ว่าสิ่งนั้นก็ยาก 근데 때로 우리 복음이 우리에게 믿음이 우리 자녀들에게 보여질 때 우리는 기뻐 뛰며 춤을 추거든요. แล้วเมื่อเราเห็นว่าลูกๆเราก็เชื่อพระเจ้าเหมือนกันแล้ว เราจะดีใจมากแล้วก็เต้นนะคะ 아멘. 우리 교회 권사님 한 분한테 전화가 왔어요. ที่คริสตจักรเรานะคะมีผู้อาวุโสคนหนึ่งเขาโทรมาหา 전화를 해서는 막 울어요. แล้วเขาก็โทรมาแล้วก็เขาก็ร้องไห้เรื่อย 근데 그 울음이 슬프질 않아요. ๆ แต่ว่าเขาไม่ใช่ร้องไห้แบบเศร้านะคะ 대부분 모르겠는데 한국 사람은 속상해도 울고 기뻐도 울고 뭐 이렇게 슬퍼도 울고 이렇게 울 때가 많아요. สำหรับคนเกาหลีนะคะเมื่อดีใจก็ร้องไห้ เมื่อเศร้าใจก็ร้องไห้ เมื่อประทับใจก็ร้องไห้ 근데 울긴 우는데 보니까 너무너무 좋아서 울어요. เห็นว่าเขาก็ร้องไห้อยู่แต่ข้าพเจ้าเห็นว่าเขาร้องไห้ไม่ใช่เพราะเศร้า 그 권사님 전화 내용이 그거예요. ที่เขาโทรมาหาเพราะว่า 딸한테 전화를 받았대요. ได้รับโทรศัพท์จากลูกสาว 그 딸이 누구냐면은 우리 교회를 나오는데 학교 선생님으로 재직하고 있어요. แต่ลูกสาวคนนี้นะคะเขาก็มาโปรดอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าเป็นจริงๆแล้วเป็นคุณครูที่โรงเรียน 학교 선생님으로 재직하면서 얼마나 똑똑한지 세상에서 똑똑한 척을 혼자 다 해요. แล้วเป็นคนที่ฉลาดมากจนเขาอวดมากนะคะ 성질도 못 떼먹었어요. นิสัยก็ไม่ดี 교회 엄마를 우습게 알아요. แล้วเขาถูกคุณแม่ 교회만 미쳐서 다니는 엄마예요. เพราะว่าเขามองเป็นคุณแม่เป็นคนที่ป้ากับคริสตจักร 그리고 목사도 교회를 나오지만 미워해요. แล้วถึงแม้ว่าเขามาโบสถ์นะคะเขาก็เกลียดข้าพเจ้า 엄마를 가스라이팅 해가지고 교회에 미치게 만든 목사라고 싫어해요. เพราะว่าเขาไม่ชอบข้าพเจ้า เพราะว่าเขาคิดว่าข้าพเจ้าทำให้คุณแม่ของเขาบ้ากับคริสตจักร 교회는 10년 넘게 오지만 저를 보면서 한 번도 인사를 해본 적이 없어요. 인상을 써요. เขามาโบสถ์มากกว่า10 ปีแล้วแต่ว่าเขาไม่เคยมาทักทายกับข้าพเจ้านะคะ 그런데 교회는 와요. แต่ว่าเขาก็มาโบสถ์อยู่เรื่อย 왜 오냐면 교회 안 오면 엄마가 꼭 죽어버리니까. ๆ เพราะว่าถ้าไม่มาโบสถ์แม่เสียใจมาก 가정의 평안을 위해서 오는 거예요. เพื่อที่จะสันติภาพในครอบครัวนะคะเขาก็มาโบสถ์เรื่อย 그 딸에게 언젠가 전화가 온 거예요. ๆ แต่วันหนึ่งลูกสาวคนนี้โทรมาหาแม่ 엄마, 나 하나님 만났다. แม่ฉันได้พบกับพระเจ้าแล้ว 엄마 하나님이 내 하나님이 됐다. พระเจ้าของแม่ตนนี้เป็นพระเจ้าของฉันแล้ว 아멘. 이제 엄마 때문에 교회 가는 것이 아니라 나 때문에 교회 가. ต่อไปฉันจะไม่ไปโบสถ์เพราะแม่แต่ว่าฉันอยากไปเอง 내가 어릴 적부터 교회 가기 싫다고 할 때마다 억지로 끌고 다녀줘서 고마워. ตั้งแต่เด็กแม่ก็บังคับให้หนูไปโบสถ์ฉันขอบคุณสำหรับสิ่งนี้มาก 그 전화에 얼마나 울었는지 모르겠어. แล้วคุณแม่คนนี้นะคะก็ร้องให้มากๆตอนที่ลูกสาวโทรมาหา 여러분 교회에, 여러분 가정에 이 큰 구원의 역사가 있어지기를 주님의 이름으로 축복합니다. ขอพระเจ้าอวยพรให้ในคริสตจักรทุกที่นะคะมีการอัศจรรย์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะ 아멘. 그 구원의 믿음이 믿어진다면 복입니다. ถ้าเราเชื่อความเชื่อแห่งความรอดได้นั่นคือพระพรนะคะ 그 주님이 선물로 주신 믿음의 기준은 있다 없다 둘 중에 하나입니다. พระพรนั้นนะคะของขวัญที่พระเจ้าให้กับเราหลักฐานที่เราบอกได้ว่ามีหรือไม่มีนะคะมีมาตรฐานหนึ่ง 이제 은사적 믿음을 말씀을 드리겠습니다. ต่อไปจะอธิบายเกี่ยวกับความเชื่อแบบของประธาน 구원의 믿음이 천국 가는 믿음이라면 은사적 믿음은
구원받은 백성으로서 응답받고 축복받고 능력받고 삶 속에서 기적과 간증을 만들어내는 믿음이라고 했습니다. ก็ความเชื่อแบบของประธานนะครับก็เป็นความเชื่อที่ให้เรามีพลังมากขึ้นและก็ได้รับพระพรมากขึ้นแล้วมีการอัศจรรย์ออกมาจากชีวิตของเรานะครับ 이 믿음은 내가 믿는 믿음 이렇게 말을 합니다. ความเชื่อนี้เราบอกว่าเป็นความเชื่อที่เราเชื่อ 성경을 보십시오. ถ้าอ่านพระคัมภีร์ 믿음이 믿음 되게 하라. เขียนไว้ว่าขอให้ความเชื่อเป็นความเชื่อได้ 믿음을 사용하라. ขอใช้ความเชื่อ 믿음을 선포하라. ประกาศความเชื่อ 믿음이 능력이 될 수 있도록 그 믿음을 사용하라는 것입니다. ให้ใช้ความเชื่อเพื่อที่จะให้ความเชื่อมาเป็นพลัง 구원의 믿음은 주님이 주신 믿음이기 때문에 있다 없다 둘 중에 하나이지만 ถ้าเป็นความเชื่อแห่งความรอดนะคะเป็นสิ่งที่พระเจ้าให้กับเรา ก็เลยเราบอกได้ว่ามีหรือไม่มี 은사적 믿음은 내가 믿는 믿음이기 때문에 더 크냐 작냐입니다. แต่ถ้าเป็นของความเชื่อแบบของประธานนะครับอันนี้เป็นของประธานก็เลยจะบอกว่าใหญ่หรือน้อยนะครับ 믿음으로 믿음에 이르게 하나니 โดยความเชื่อเราจะสามารถไปถึงความเชื่อได้ 우리가 믿음으로 살 때는 믿음으로만 믿음으로 사는 게 아닙니다. ถ้าเราดำเนินชีวิตโดยความเชื่อนะครับเราไม่ได้ดำเนินโดยความเชื่อเท่านั้น 믿음 아닌 것을 이겨내고 믿음으로 사는 것입니다. เราควรใช้ชนะสิ่งที่ไม่เป็นความเชื่อนะครับโดยความเชื่อเข้าใจไหมครับ เข้าใจ 여러분 한번 묻겠습니다. โอเคข้าพเจ้าอยากจะถามนะคะ 저 있다고 크게 말씀해 주시기 바랍니다. ขอบอกว่ามีอย่างนี้นะคะ 여기 설교하고 있는 목사님이 이렇게 가슴을 열어보면 믿음이 있다 없다. ถ้าได้เปิดใจของข้าพเจ้าคิดว่าจะมีความเชื่อไหมครับ มี 고맙습니다. ขอบคุณครับ 그런데 자세히 보니까 믿음만 있는 것이 아니라 염려도 근심도 믿음 아닌 것도 있다 없다. แต่ถ้าดูดีๆอาจจะมีการสงสัยมีการกังวลกระวายหรือว่าสิ่งที่ไม่ได้เป็นความเชื่อก็อยู่ด้วยกันไหมมีเหมือนกันไหม 목사님 가슴에는 그런 염려가 있다 없다. คิดว่าในใจของผมจะมีความกังวลแบบนั้นไหมครับ 아침에도 얘기했지만 그가 없다고 해야 되니 เหมือนที่บอกเมื่อเช้านะคะก็พี่น้องน่าจะตอบว่าไม่มีไม่น่าจะมีอย่างนี้นะคะ 그래야 내가 아니야 있어 이렇게 해야 좀 설교가 ดัง 좋은 นั้น 거지. หลังจากนั้นข้าพเจ้าจะบอกว่าไม่ใช่ผมก็มีสิ่งที่กังวลอยู่ 그 믿음도 염려도 있는 목사 세워놓고 무슨 설교를 듣겠다고. ถ้าสมมติว่าข้าพเจ้ามีความกังวลแล้วก็มีความสงสัยทุกคนจะฟังคำเทศนาจากข้าพเจ้าทำไม 그럼 내가 다시 물어볼게요. งั้นข้าพเจ้าจะถามอีกครั้งหนึ่งนะคะ 김남현 목사님과 여러분의 목사님 가슴 속에는 염려나 근심이 있어 없어? ในจิตใจของอาจารย์ทีมหรืออาจารย์ทุกท่านที่อยู่ที่นี่นะคะ ถ้าเปิดใจดูจะมีความกังวลไหมครับ มี 없다 그러지? 그럼 너들끼리 해. งั้นเรียกผมมาทำไม 아니 믿음만 있는 사람들끼리 여기 왜 믿음 없는 사람을 불러다 놓고 ที่นี่มีแต่คนที่มีความเชื่อเท่านั้นงั้นเรียกผมมาทำไมครับ 다시 한번 하겠습니다. 저도 태국 사람 같으니까 좀 말 좀 잘해 주십시오. งั้นจะถามอีกครั้งหนึ่งนะคะ 목사님 가슴에 믿음이 있다 없다? เมื่อเปิดจิตใจของผมแล้วมีความเชื่อไหม มี 근데 염려는 있다 없다? มีความกังวลไหม ไม่มี 그렇습니다. ใช่ครับ 목사님이 목사님으로 산다고 해서 염려 근심이 없는 게 아닙니다. ไม่ใช่ว่าผู้รับใช้ไม่มีความกังวลนะคะ 믿음으로 사는 것은 그 염려와 근심을 이겨내고 믿음으로 사는 것입니다. ที่บอกว่าดำเนินชีวิตโดยความเชื่อคือถึงแม้ว่าเรามีสิ่งที่กังวลและกังวลกระวายแต่ว่าเราใช้ชนะด้วยความเชื่อ 우리가 기도할 때는 기도하고 싶은 마음만 있는 게 아니라 기도하기 싫은 마음을 이겨내고 기도하는 것입니다. เมื่อเราอธิษฐานนะคะเราไม่ใช่ว่ามีแต่ใจที่อยากอธิษฐานเท่านั้น
เรามีใจที่ไม่อยากอธิษฐานแต่เราพยายามต่อสู้แล้วชัยชนะแล้วก็อธิษฐานนะคะ 우리가 사명을 감당할 때는 그만하고 싶고 포기하고 싶고 그냥 끝내버리고 싶은 마음을 이겨내면서 사명을 감당하는 것입니다. เมื่อเรารับใช้พระเจ้านะคะ 네? 애들 뭘 좋아하는지 지들 알아서 하라고 해도 일단 통역이나 เมื่อเรารับใช้พระเจ้านะคะก็ไม่ใช่ว่าเรามีแต่ความเชื่อที่สูงยิ่งใหญ่แต่ว่าเราก็ต่อสู้แล้วก็ดำเนินการรับใช้ของเรา 근데 다시 한번 해봐. 내가 어떻게 하면 좋아하는 เมื่ออาจจะอย่างนี้พี่น้องชอบมากใช่ไหม 그걸 왜 좋아하는 거야? 그리고 술 먹다 내는 소리를 좋아하는 거야? ทำไมชอบเสียงนี้เหรอคะ 진심이 전달되는 소리네요. 제가 이야기했지 않습니까? 늙으면 설교를 이렇게 같이 한다고 이렇게. เหมือนที่ผมเคยบอกนะคะถ้ามีผู้สูงอายุพูดพร้อมกันแบบนี้ไม่ได้ฟังกัน 자, 그러면 어떻게 믿음이 믿음 될 것인가? ดังนั้นทำยังไงเราจะให้ความเชื่อเป็นความเชื่อได้ 여러분의 믿음이 더 성장했으면 좋겠습니다. อยากให้ความเชื่อของเราทุกท่านนะคะใหญ่ขึ้น 여러분의 믿음이 큰 믿음이었으면 좋겠습니다. อยากให้ทุกคนได้ความเชื่อที่ยิ่งใหญ่นะคะ 그럼 그 큰 믿음을 무엇으로 생길까요? ดังนั้นความเชื่อที่ยิ่งใหญ่เราจะได้อย่างไร 성경은 이렇게 말합니다. 믿음은 들으면서 난다. ในพระคัมภีร์แนะนำกับเราว่าความเชื่อเกิดขึ้นจากการได้ยิน 믿음은 들으면서 난다면 이렇게 며칠 동안 말씀을 잘 들으면 믿음이 자랄까요? 안 자랄까요? ถ้าความเชื่อเกิดขึ้นจากการได้ยินนะคะเราเข้ามาค่ายแล้วก็ฟังพระคำของพระเจ้าหลายๆวันความเชื่อของเราจะใหญ่ขึ้นไหมครับ 이렇게 며칠 동안 말씀을 들어서 믿음이 자랄 것 같으면 여러분은 지금 천국 문턱에 있어야 돼요. ถ้าเราได้ฟังในค่ายได้ฟังพระคำหลายวันแล้วความเชื่อของเราใหญ่ขึ้นนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นทุกๆคนตอนนี้ต้องอยู่หน้าสวรรค์แล้ว 이런 설교를 여러분은 한두 번 들었어요. 35년을 들어놓고도 아직 이 모양이니 이것도 기적이지. เพราะว่าจริงๆแล้วพี่น้องน่าจะได้ฟังคำเทศนาแบบนี้มาหลายๆครั้งแล้ว 근데 우리가 여기서 성경을 좀 더 잘 알아야 합니다. แต่เรานะครับควรจะรู้จักพระคัมภีร์ให้ชัดเจนมากขึ้น 믿음은 들으면서 난다고 할 때 이 들음은 귀로 듣는 걸 말하는 것이 아니라 순종입니다. เมื่อบอกว่าความเชื่อของเราเกิดจากการได้ยินนะครับคำว่าได้ยินหมายถึงการเชื่อฟัง 순종을 통해 믿음이 자란다는 것입니다. ผ่านทางการเชื่อฟังความเชื่อของเราเติบโตขึ้น 믿음은 앉아서 자라는 것이 아니라 앉아서 들었던 말씀을 삶의 현장에서 삶으로 순종하면서 그 믿음이 경험되어 자라는 것입니다. ความเชื่อไม่ได้เติบโตขึ้นในขณะที่เรานั่งอยู่ในห้องนี้นะครับแต่เมื่อเราฟังที่นี่แล้วกลับไปที่บ้านหรือที่ทำงานของตัวเอง ใช้สิ่งนี้ดำเนินชีวิตดังนั้นความเชื่อของเราจะเติบโตขึ้นได้ 아멘. 앉아서 말씀을 듣고 삶의 현장에서 믿음으로 반응하고 말씀으로 반응하며 하나님을 내 삶의 몸으로 경험하는 것입니다. เมื่อเราได้ยินแล้วก็กลับไปแล้วเมื่อเราดำรงชีวิตเราเอาสิ่งเหล่านี้มาใช้แล้วก็ประสบการณ์พระเจ้าในชีวิตของเรานะครับดังนั้นความเชื่อของเราก็จะเติบโตขึ้นแบบนั้น 마귀는 앉아서 듣고 순종하지 못하게 합니다. บางสตาร์พยายามให้เรานั่งฟังอย่างเดียวแต่ไม่ให้มีการเชื่อฟัง 입으로는 아멘 했는데 마음은 원이로되 하면서 주저앉게 만듭니다. สำหรับปากเราอาเมนแล้วแต่ว่าสำหรับจิตใจหรือว่าการกระทำของเราบางสตาร์พยายามไม่ให้มีอะไรทำ 다시 말씀을 드립니다. 마귀는 앉아서 많은 말씀을 듣게 하고 정작 삶에서는 무너지게 만듭니다. มันสตันนะคะพยายามให้เรานั่งฟังเยอะๆแต่ไม่มีอะไรทำในชีวิตของเรา 마귀는 앉아서 듣고 순종하지 못하게 합니다. มันสตันให้เรานั่งฟังแต่ว่าไม่ให้มีการ
การเชื่อฟัง 저는 오늘 오전에 아브라함 이야기를 했습니다. ช่วงเช้าของวันนี้นะคะได้แบ่งปันเรื่องอับราฮัม 아브라함은 이해할 수 없는 하나님의 요구를 받았다 했습니다. เมื่ออับราฮัมนะคะก็มีการคำบัญชาจากพระเจ้าเขาเข้าใจสิ่งนี้ไม่ได้ 아브라함아 너 사랑하는 아들 독자 이삭을 번제로 바치라 했다 했습니다. พระเจ้าบอกกับอับราฮัมให้ถวายอิสากเป็นเครื่องบูชา 이것은 이해할 수 없는 하나님의 요구라 했습니다. สิ่งนี้เป็นคำสั่งที่เข้าใจยากมากนะคะ 왜냐하면 아브라함이 믿는 하나님은 저와 여러분이 믿는 하나님은 사람을 제물로 받을 만큼 무자비한 하나님이 아니기 때문입니다. เพราะว่าพระลักษณะของพระเจ้าที่อับราฮัมเชื่อและเราเชื่ออยู่ไม่ได้เป็นแบบนั้น 네 아들 목사시켜 선교사시켜 이것까지는 이해가 되지만 번제로 바쳐는 이해가 되지 않습니다. ก็เข้าใจได้ว่าให้ลูกเป็นผู้รับใช้นะอย่างนี้นะคะแต่ว่าถ้าบอกว่าถวายลูกเป็นเครื่องบูชาอันนี้เราเข้าใจยาก 근데 아브라함은 묻지도 않고 따지지도 않고 3일길을 가서 번제로 이삭을 드릴 준비를 합니다. แต่ว่าอับราฮัมไม่ถามอะไรต่อนะคะแล้วก็เชื่อฟังแล้วเตรียมตัวที่จะมอบลูกของตัวเองให้เป็นเครื่องบูชา 아브라함은 하나님의 요구 앞에 아내와 의논하지 않고 종들을 놓아두고 이삭과 함께 올라갔다고 했습니다. 모리아산에. อับราฮัมนะคะในการเชื่อฟังเขาไม่ได้ปรึกษากับภรรยาและให้คนใช้อยู่ข้างล่างของภูเขาเขาพาแต่อิสากขึ้นไปบนภูเขานะคะ 올라가다가 이삭이가 물었습니다. 아버지 불과나무는 여기 있는데 번지할 어린 양은 어디 있습니까? เมื่อขึ้นภูเขาอิสากถามกับอับราฮัมว่าพ่อครับเรามีฟืนกับไฟแล้วแต่ว่าลูกเกดอยู่ที่ไหนครับ 아브라함은 하늘에 계신 아버지가 준비했다고 이야기를 해줬습니다. อับราฮัมบอกกับลูกว่าพระเจ้าพระบิดาของเราทรงจัดเตรียมไว้ 어쩌면 이건 무책임한 이야기라고 했습니다. ก็คำนี้น่าจะเป็นคำที่ไม่มีความรับผิดชอบ 그리고 올라갔습니다. แล้วเขาก็ขึ้นไปบนภูเขา 이삭과 함께 제단을 쌓고 불을 피웠습니다. สร้างเท่นบูชาแล้วก็เตรียมตัวที่จะถวายเขานะคะ 아브라함은 이삭을 번제로 드리기 위하여 이삭을 묶었습니다. และอับราฮัมก็มัดอิสากเพื่อที่จะถวายเป็นเครื่องบูชา 뉘고 칼로 찌르려고 했습니다. แล้วกำลังจะฆ่าเขานะคะ 여러분 이렇게 말씀드렸죠. 아브라함 이삭을 물 때 설명하고 묶어요? 그냥 묶어요? แล้วเมื่อเช้าถามว่าคิดว่าตอนที่อับราฮัมมัดอิสากนะคะเขาน่าจะอธิบายก่อนไหมหรือเขาทำเลย 아브라함 이삭을 칼로 찔릴 때 설명하고 찔러요? 그냥 찔러요? เมื่อเขากำลังจะฆ่าลูกนะคะคิดว่าเขาอธิบายก่อนไหมครับ 여기서 우리는 한 가지 정리를 해야 됩니다. ในตรงนี้นะคะเราควรจะสรุปบางสิ่งบางอย่าง 혹시 목사님들한테 배우셨습니까? ไม่ทราบว่าอาจารย์ที่นี่ได้สอนไหมครับ 아브라함이 아들 이삭을 바칠 때 이삭 나이가 몇 살이라고 합니까? คิดว่าช่วงเวลาที่อับราฮัมพาอิสากขึ้นบนภูเขาโมริยานะคะอิสากน่าจะเป็นอายุเท่าไหร่ 그때 번제로 바칠 때 이삭 나이가 몇 살일까요? คิดว่าอายุช่วงเวลานั้นอิสากอายุเท่าไหร่ครับช่วงเวลานั้น 학자들은 18에서 25으로 봅니다. ดับวิจัยนะคะบอกว่าเขาน่าจะเป็น10ระหว่าง18ถึง25นะคะ 장성했다는 것입니다. อันนั้นหมายความว่าเขาโตแล้ว 이삭이가 장성했다면 아브라함은 상대적으로 늙은 것입니다. ถ้าอิสากโตขนาดนั้นแล้วคุณพ่อซึ่งเป็นอับราฮัมน่าจะแก่ใช่ไหมครับ 그렇다면 아브라함이 이삭을 칼로 찌를 때 묶을 때 이삭이가 아버지 왜 그러세요? 그리고 손을 잡을 수 있었겠어요? 없었겠어요? ดังนั้นเมื่ออับราฮัมจะมัดเขาหรือจะฆ่าเขานะคะคิดว่าอิสากจะจับพ่อทำอะไรครับอย่างนี้จะได้ไหมครับ 혹시 여성분들 아들 키우다 그런 경험 없어요? ก็ที่นี่มีคุณแม่หลายท่านใช่ไหมคะเมื่อเลี้ยงลูกชายเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมครับ 말 안 들을 때 이놈아 하고 회초리로 때리려고 하는데 어머니 왜 그러십니까? 고정하시옵소서 이래 본 적 없어요? กำลังจะตีลูกแต่เขาโตแล้วเขาก็จับแม่บอกว่าแม่ทำไมครับ 김 여사 고정하십시오 이러다 쓰러지십니다. แม่ใจเย็นนะครับอย่างเงี้ยเคยทำแบบนี้ไหมคะ 아브라함이 묶을 때 아버지 왜 그러세요? 잡을 수 있습니다. เมื่ออับราฮัมจะมัดอิสากอาจจะห้ามพ่อได้
그런데 그 장성한 이삭이 아브라함이 묶이면 묶이고 누이면 누이고 칼로 찌르면 대줍니다. แต่ในขณะที่อิสากโตพอสมควรแล้วเมื่อพ่อทำอะไรเขาก็ทำตามนั้น 여기서 우리는 알 수 있습니다. ในจุดนี้นะคะเรารู้ได้ว่า 아브라함의 믿음보다 더 대단한 것은 이삭의 순종이라는 것입니다. จริงๆแล้วการเชื่อฟังของอิสากก็เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าความเชื่อของอับราฮัม 아브라함은 이삭을 드릴 수 있었던 이유가 하나님의 음성을 들었기 때문입니다. อับราฮัมได้ยินคำบัญชาจากพระเจ้าโดยตรงแล้ว 이삭은 하나님의 음성도 듣지 못했고 설명도 듣지 못했습니다. แต่อิสากไม่ได้ฟังเสียงจากพระเจ้าและไม่ได้มีการอธิบายจากพ่อด้วย 이삭의 순종이 대단하지 않습니까? การเชื่อฟังของอิสากสุดยอดใช่ไหมคะ 이렇게 표현합니다. ก็เขาอธิบายว่า 아브라함의 믿음이 믿음될 수 있었던 이유는 이삭의 순종이 있었기 때문이라고 말입니다. ความเชื่อของอับราฮัมสามารถเป็นความเชื่อได้ เพราะว่ามีการเชื่อฟังของอิสาก 믿음과 순종은 하나라는 것입니다. ความเชื่อกับการเชื่อฟังเป็นอันเดียวกัน 순종이 없는 믿음은 믿음이 아니라는 것입니다. ถ้าเป็นความเชื่อที่ไม่มีการเชื่อฟังไม่ใช่เป็นความเชื่อ 마귀는 앉아서 믿게 하고 순종하지 못하게 합니다. แต่มันซาตานพยายามให้เราฟังแต่ว่าไม่มีการเชื่อฟัง 순종이 되지 못하면 믿음이 믿음될 수가 없습니다. ถ้าเราไม่มีการเชื่อฟังนะครับสิ่งนั้นไม่ได้เป็นความเชื่อ 믿음의 역사는 말씀을 듣고 순종하는 데 있는 것입니다. ความเชื่อนะคะก็จะเกิดขึ้นในขณะที่เราเชื่อฟังหลังจากเราได้ยินพระคำของพระเจ้า 혹시 생각으로만 믿지는 않습니까? ไม่ทราบว่าพี่น้องที่นี่เชื่อพระเจ้าโดยความคิดของตัวเองเท่านั้นไหมครับ 제가 한국에 어떤 교회 가서 아브라함 설교를 했습니다. เมื่อข้าพเจ้าอยู่ที่เกาหลีไปเยี่ยมคริสตจักรแห่งหนึ่งแล้วก็ได้แบ่งปันพระคำเกี่ยวกับอับราฮัม 저녁에 아브라함 설교를 하면서 은혜를 많이 받고 그 다음날 갔습니다. ช่วงเย็นนะครับได้แบ่งปันเรื่องอับราฮัมแล้ววันต่อมาก็ไปที่นั่นอีกครั้งหนึ่ง 담임 목사님이 저에게 이런 이야기를 합니다. แล้วอาจารย์ที่นั่นบอกกับข้าพเจ้าว่า 아들이 은혜 많이 받았나 보다고 자기 아들이 ลูกชายของตัวเองรู้สึกว่าได้รับพระพรมากได้รับพระคุณมาก 자기 아들이 이삭처럼 18살인데 은혜를 많이 받은 것 같다고. ลูกชายก็เป็นอายุ 18 ปีเหมือนอิสาก 목사님 어제 설교하고 가신 뒤에 아들이 눈이 빨갛게 뜨도록 눈물로 기도했다고 말을 합니다. หลังจากอาจารย์แบ่งปันเสร็จแล้วก็กลับเมื่อคืนหลังจากนั้นลูกชายนั่งอธิษฐานจนตาแดง 오늘 설교가 마쳐지고 여러분이 이따 기도할 때 큰 역사가 일어나기를 축복합니다. เมื่อหลังจากเราเทศนาเสร็จแล้วก็มีการตอบสนองนะคะขอพระเจ้าทรงทำงานกับทุกๆท่านนะคะ 아멘. 주여 믿음 없는 것을 용서해 주소서 내게 더 큰 믿음을 주옵소서 아멘. 간절히 구할 수 있는 복된 은혜가 있기를 축복합니다. ขอให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าว่าให้เรามีความเชื่อยิ่งใหญ่ขึ้น 그 아들이 밤늦게 아버지 방문을 두드렸다고 말을 합니다. แล้วอาจารย์คนนั้นก็อธิบายต่อว่าลูกชายมาก็ประตูตอนดึกๆนะคะ 아버지에게 이렇게 물었답니다. 아들이 แล้วถามกับคุณพ่อว่า 아버지 아브라함이 이삭을 하나님 앞에 바치듯이 아버지는 나 바칠 수 있겠어요? 이렇게 물어봤답니다. เหมือนที่อับราฮัมมอบอิสากให้เป็นเครื่องบูชาคุณพ่อก็มอบผมแบบนั้นได้ไหมครับ 그래서 물었습니다. 목사님 어떻게 대답했냐고. ก็เลยข้าพเจ้าถามกับอาจารย์คนนั้นว่าแล้วอาจารย์ตอบกับลูกยังไงครับ 진짜 데려갈까봐 말을 못했다고 말을 합니다. อาจารย์คนนี้บอกว่าไม่กล้าตอบเพราะว่ากลัวต้องถวายแบบนั้นจริง 그러는 중에 아들이 옵니다. ๆ แล้วในขณะนั้น 아들 불렀습니다. ลูกชายก็มาหา 아들 너 아빠에게 어제 이렇게 질문했니? 이렇게 물었습니다. ลูกเมื่อคืนได้ถามกับพ่อแบบนี้ใช่ไหม 지금도 궁금하니? 이렇게 물었습니다. ตอนนี้ก็อยากรู้ไหม 그러면서 제가 이렇게 이야기했습니다. ก็เลยข้าพเจ้าก็ตอบว่า 내가 보기에는 너 아버지가 너를 바칠 수 있냐가 아니라 너 아버지가 너를 칼로 찔릴 때 네가 대줄 수 있냐가 문제인데 너 아버지가 칼로 찔르면 대줄 수 있겠니? 이렇게 물어봤습니다. จริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญกว่าคือไม่ใช่ว่าคุณพ่อสามารถถวายลูกให้เป็นเครื่องบูชาได้ไหมแต่ที่สำคัญจริงๆนั้นคือเมื่อพ่อจะฆ่า
ลูกนะลูกจะอยู่นิ่งๆได้ไหมลูกจะยอมสิ่งนั้นได้ไหม 그랬더니 대답도 않고 교회로 갑니다. 내 예배 드려야 หลัง 간다. จากนั้นลูกชายไม่ตอบนะคะ แล้วก็รีบเข้าไปที่คริสตจักร 우리가 잘못하면 생각으로만 믿습니다. ก็เมื่อเราสามารถมีการพิพาทได้ง่าย 형편 안에서 믿습니다. โดยที่เราเชื่อในความคิดเท่านั้น 감정 안에서 믿습니다. หรือเชื่อตามอารมณ์หรือสถานการณ์เท่านั้น 옥합을 깨도 믿음이 믿음돼야 되는데 믿음이 믿음되지 못하고 있습니다. ความเชื่อต้องเป็นความเชื่อแต่ตอนนี้ความเชื่อไม่ได้เป็นความเชื่อ 마귀는 말로 믿고 생각으로 믿고 정작 순종이 없게 만듭니다. มันสตามพยายามให้เราเชื่อในความคิดของเรา แต่ว่าไม่ให้มีการกระทำไม่ให้มีการเชื่อฟัง 마지막으로 여러분에게 묻겠습니다. ในรอบสุดท้ายอยากจะถามกับทุกคน 성경에 나오는 모든 기적은 어떤 사람에게 나타났을까요? มหาสัจจรรย์ที่เกิดขึ้นในพระคัมภีร์นะครับเกิดขึ้นกับคนแบบไหน 믿음 좋은 사람에게 나타났을까? 기도 많이 하는 사람에게 ค 나타났을까? นที่มีความเชื่อดีหรือว่าคนที่อธิษฐานเยอะ 어떤 사람에게 나타났을까요? คิดว่าเกิดขึ้นกับคนแบบไหนครับคนที่มีความเชื่อสูง แล้วก็คนที่อธิษฐานเยอะ ที่เชื่อฟังคนที่เชื่อฟัง 그래서 여러분이 답답하다고 하는 것입니다. ก็เลยข้าพเจ้ารู้สึกอึดอัดใจนะคะ 정답은 순종입니다. จริงๆแล้วคำตอบคือการเชื่อฟัง 그랬더니 순종을 빼고 물어보니까 글쎄 둘 중에 하나 고르느라고 믿음이라고 말하는 여러분들 사는 게 은혜입니다. แต่ในข้อสอบเมื่อกี้ไม่มีการเชื่อฟังใช่ไหมครับก็เลยทุกคนตอบภายใน1กับ2จริงๆแล้วคำตอบไม่ได้อยู่ในนั้นนะคะ 그래서 한국에서 공부 못하는 학생들이 시험 보고 나면 꼭 안 배운 건 나왔다고 이야기합니다. ก็เลยนักเรียนที่ไม่เก่งในเกาหลีนะครับหลังจากสอบเสร็จแล้วบอกว่าเขาออกข้อสอบในสิ่งที่เราไม่ได้เรียน 아니, 선생님이 안 배운 걸 낼 리가 있습니까? จริงๆแล้วคุณครูไม่น่าจะออกข้อสอบจากที่ไม่ได้เรียนใช่ไหมครับ 여러분에게 다시 묻겠습니다. อยากจะถามอีกครั้งหนึ่งนะ 성경에 나오는 모든 기적은 믿음 좋은 사람에게 나타납니까? 기도하는 사람에게 나타납니까? การอัศจรรย์ต่างๆที่เกิดขึ้นในพระคัมภีร์นะครับเกิดขึ้นกับคนที่มีความเชื่อสูง หรือคนที่อธิษฐานเยอะคนแบบไหนครับ 100% 순종입니다. เป็นคนที่สำหรับคนที่เชื่อฟัง100%นะคะ อาเมน 항아리에 물을 채워라. เติมน้ำให้เต็มไห 떠서 갖다 줘라. แล้วเอาน้ำไปให้ 여리고를 돌아라. แล้วก็เดินรอบๆเมืองเยริโค7 รอบ 실로암에 가서 씻어라. ไปที่ซิโลอามแล้วก็ล้างตัวที่นั่น 나하만 장군에게 요단강에 가서 7번 목욕해라. เขาบอกกับนาอามานว่าไปล้างอาบน้ำที่แม่น้ำจอร์แดนใช่ไหมครับ 100% 순종입니다. สิ่งเหล่านี้เขาเชื่อฟังอย่าง100% 순종이 없는 기적은 있을 수가 없습니다. ถ้าไม่มีการเชื่อฟังมหัศจรรย์เกิดขึ้นไม่ได้ 여러분에게 간증이 없는 이유가 무엇인지 아십니까? คิดว่าเหตุผลที่ตัวเองไม่มีคำพยานที่จะเปล่งปลั่งเพราะอะไร 마음은 원이로되 육신이 약하도다 순종이 없기 때문입니다. เพราะไม่มีการเชื่อฟังนะคะ 우리의 형편, 우리의 감정의 가치는 믿음이 믿음 될 수가 없습니다. ถ้าเรามองแต่สถานการณ์หรืออารมณ์ของตัวเอง ความเชื่อไม่สามารถเป็นความเชื่อได้ 마귀는 앉아서 믿게 하고 순종하지 못하게 합니다. บันสตันพยายามให้เราฟังอย่างเดียวแต่ไม่ให้มีการกระทำ 마음으로만 믿으면 능력이 나타날 수가 없습니다. ถ้าเราเชื่อด้วยใจเท่านั้นการอัศจรรย์ไม่ได้เกิดขึ้นนะคะ 주여 믿음이 믿음 되게 하옵소서. ขอให้ความเชื่อของเราเป็นความเชื่อได้ 교회에서 어떤 사람이 복을 받습니까? ในคริสตจักรคนแบบไหนได้รับพระพรครับ 100% 순종하는 사람입니다. คนที่มีการเชื่อฟังอย่าง100%นะครับ 말 잘하는 사람이 아니라 똑똑한 사람이 아니라 순종하는 사람들이 복을 받고 은혜를 받는 อา 것입니다. เมน ไม่ใช่คนที่พูดเก่ง ไม่ใช่คนที่เรียนเก่งนะคะแต่ว่าคนที่เชื่อฟังเขาจะได้รับพระพร 더 큰 믿음은 순종하게 합니다. การเชื่อฟังที่ยิ่งใหญ่ทำให้ความเชื่อของเราเติบโตขึ้น 주여 더 큰 믿음을 주옵소서. ขอพระเจ้าทรงประทานความเชื่อยิ่งใหญ่ให้กับทุกท่าน 주여
주여 나로 하여금 순종하게 하소서. ขอพระเจ้าทรงให้เราได้เชื่อฟังต่อพระองค์ 마음은 원이로도 육신이 약하도다 무너지지 않고 끝까지 믿음이 믿음되게 하소서. อย่าให้เรายอมแพ้แต่ว่าขอให้ความเชื่อของเราได้เป็นความเชื่อจริง 그 믿음이 믿음되지 못하면 하나님이 안 주신 것이 아니라 내가 못 받은 것일 수 있다는 이야기입니다. ๆ ถ้าความเชื่อไม่ได้เป็นความเชื่อจริงๆนะคะไม่ใช่พระเจ้าไม่ให้แต่เราไม่ได้รับ 오늘 이 밤에 여러분 그 믿음을 사모함으로 하늘로부터 오는 능력이 여러분에게 경험되어지기를 축복합니다. ในค่ำคืนนี้นะคะขอให้เราทุกคนปรารถนาสิ่งนี้แล้วได้รับพระพรจากพระเจ้านะคะ 아멘. 목사님과 함께 기도할 때마다 말씀이 육신화되는 역사가 말씀이 여러분 안에서 경험되어지고 체험되어지는 그런 역사가 있어지기를 주님의 이름으로 축복합니다. เมื่ออธิษฐานกับอาจารย์ทุกครั้งนะคะก็ขอให้พระพรมาเป็นชีวิตของเรามาเป็นประสบการณ์ของเรานะคะ 아멘. 여러분 내년에 모일 때는 다음에 혹시 저를 만나거든 내가 목사님 말씀 듣고 순종했더니 이렇게 하나님을 만났습니다. 이렇게 복을 받았습니다. 큰 간증의 은혜가 여러분에게 넘치기를 축복합니다. ปีหน้าถ้าได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าสมมติว่าข้าพเจ้าได้มาที่นี่อีกครั้งหนึ่งขอแบ่งปันคำพยานของพี่น้องให้ข้าพเจ้าฟังว่าเมื่อเชื่อฟังแล้วมีการอัศจรรย์เกิดขึ้นอย่างนี้นะคะ 아멘. 주여 축복의 주인공이 되게 하소서. ขอให้เป็นพระเอกในการอวยพรของพระเจ้า 받은 축복을 간증할 수 있게 해주소서. ขอให้ได้เป็นคนที่เป็นปันคำพยานที่ได้รับพระพรจากพระเจ้า 구원의 믿음이 견고해지고 축복의 믿음이 더 성장하는 놀라운 역사가 있기를 축복합니다. ความเชื่อแห่งความรอดของเราขอให้มีความมั่นคงมากขึ้นแล้วได้รับความเชื่อแห่งพระพร 이 밤에 그 믿음을 사모하는 여러분 교회 여러분 각자가 되기를 주님의 이름으로 축복하면서 말씀을 마치겠습니다. ขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกท่านที่จะมีความเชื่อยิ่งใหญ่มากขึ้นนะคะ 주여 이 밤에 놀라운 역사가 일어나게 하소서. ขอพระเจ้าทรงทำงานและให้มีการอัศจรรย์เกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ 그 역사를 사모하면 아멘 아멘 한번 10번 한번 하겠습니다. ถ้าเรามีใจปรารถนาการอัศจรรย์ของพระเจ้านะคะขอให้เราอาเมนอาเมน10 ครั้งนะคะ 시작. 1 2 3 아멘. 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 ในคำคืนนี้พระเจ้าก็ถอยหัวใจของเราให้กับเราทุกคนคือพระเจ้าประทานสิ่งที่ดีเอาชีวิตของเราแล้วทุกสิ่งที่พระเจ้าสัญญาไว้เราได้รับด้วยความเชื่อครับเพราะฉะนั้นในเวลานี้เราไม่ฟังแต่ความคิดและความรู้สึกของเราแต่ว่าเราจะเชื่อฟังครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นเราจะอธิษฐานขอพระเจ้าประทานความเชื่อยิ่งใหญ่และความเชื่อของเราโตขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อที่จะได้รับทุกสิ่งที่พระเจ้ามอบให้กับเรานี่ครับก็คืนนี้เป็นเวลาที่สำคัญมากสำหรับชีวิตของส่วนตัวซึ่งเราไม่ต้องเป็นห่วงชีวิตของคนต่างเวลานี้เป็นเวลาที่เราต้องสร้างองค์ตัวพระพักของพระเจ้าเพื่อที่จะใช้ชนะทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากำลังต่อสู้อยู่นี่ครับก็เราจะมีโอกาสอธิษฐานขอพระเจ้าประทานความเชื่อยิ่งใหญ่แก่ชีวิตของเราให้เรามีความเชื่อยิ่งใหญ่ด้วยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าพี่น้องที่รู้สึกว่าอยากทูลขอต่อพระเจ้าอย่างนี้นั้นลุกขึ้นจากที่ของตัวเองครับเราจะเรียกร้องต่อพระเจ้าเราจะเรียกร้องต่อพระเจ้าด้วยใจเอก